นี่ครับวันนี้เราก็จะมาถอดปีกนกบูทปีกนกล่างนะครับตัวนี้ผมถอดมาแล้วถอดมายากลำบากเหลือเกินนะครับก็เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้นะครับถอดบูทปีกนกนะครับอันนี้ก็จะเป็นบล็อกเบอร์30นะครับก็จะพอดีกับบูทปีกนกตัวนี้พอดีนะครับเนี่ยที่เราจะเปลี่ยนนะครับนี่นะฮะนี่นะครับเราก็จะตั้งท่าประมาณนี้นะครับเอาตัวนี้ลองหน่อยนึงมันก็ตรงนี้เป็นบูทกลมๆอย่างนี้นะครับคล้ายๆอย่างนี้รองไว้นะครับให้มันลงไปข้างล่างนี่นะครับแล้วก็ด้วยบล็อกเบอร์30นะครับก็จะพอดีกับตัวบูทพอดีแล้วก็ไขด้วยประแจบล็อกเบอร์22นะครับมาลองดูว่าจะออกไหมนี่นะครับก็ต้องออกไปทางนี้นะครับเราดูตรงนี้เซนเตอร์นี่เป็นหลักนะครับให้ออกไปทางนี้นะครับตอนเอาเข้าก็เอาเข้าทางนี้นะครับดีกับบูทใหม่นะฮะโอเคนี่นะโอเคมันเข้าก็ต้องเข้าทางนี้
เปลี่ยนเป็นเบอร์27แทนนะครับ เพื่อจะดันออกไปนี่นะครับ เมื่อกี้ถ่ายตั้งไว้แล้วมันร้อนมันก็เลยหยุดนะครับ น่าจะเป็นโอเคนะครับเนี่ยก็น่าจะออกแล้วส่งไปลำบากมากครับโอเคตั้งไว้หน่อย